집중해서 말씀 잘 들었으면 อยาก 좋겠습니다. ให้ทุกท่านนะคะจดจ่อแล้วก็ตั้งใจฟังพระวจนะกันต่อค่ะ 자, 화면을 보겠습니다. ดูที่หน้าจอนะคะ 자, 하나님께서는 인생이 생명의 길과 사망의 길 두 가지가 있다고 했습니다. สำหรับพระเจ้านะคะพระองค์ได้ตรัสว่าเส้นทางของเราเนี่ยมีสองอย่างนะคะ 생명의 길은 좁은 문을 통과해야 되는데 들어가는 자가 적다고 했습니다. เส้นทางแห่งชีวิตนะคะเป็นประตูที่แคบนะคะและมีคนที่เข้าไปจำนวนไม่มากค่ะ 사망의 길은 넓은 문이며 들어가는 자가 많다라고 했습니다. และเส้นทางแห่งความตายนะคะเพราะว่ามันเป็นประตูที่กว้างทำให้มีหลายคนเนี่ยเข้าไปเป็นจำนวนมากค่ะ 여러분은 좁은 문으로 가고 싶어요? 넓은 문으로 가고 싶어요? แล้วทุกคนล่ะคะอยากจะเข้าไปประตูที่แคบหรือประตูที่กว้างคะ 좁은 문으로 가야 되겠죠. ต้องเข้าประตูแคบใช่ไหมคะ 그런데 이 좁은 문을 통과하려면 바로 내가 죄인이라는 사실을 하나님 앞에 깨달아야 됩니다. แต่ถ้าอยากที่จะเข้าไปประตูแคบนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราเป็นคนบาปค่ะ 그리고 그 죄를 용서받아야지만 이 문을 통과할 수 있습니다. ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องแก้ไขบาปนี้ถึงจะสามารถที่จะเข้าไปในประตูที่แคบนี้ได้ค่ะ 그런데 말씀을 잘 듣지 않고 집중하지 않고 한 귀로 듣고 한 귀로 흘리는 사람은 이 넓은 문으로 들어가게 됩니다. แต่ถ้าหากว่ามีคนใดนะคะที่ไม่ตั้งใจฟังพระวจนะไม่จดจ่อพระวจนะนะคะฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะคะก็จะได้เข้าไปยังประตูที่กว้างค่ะ 성경에는 천국과 지옥의 중간은 없습니다. ในพระคัมภีร์นะคะเราตรงกลางระหว่างนรกและสวรรค์เนี่ยไม่ได้มีระบุไว้ค่ะ 자, 여기까지 말씀을 드리면 어떤 사람이 질문을 했어요. ถ้าพูดมาจนถึงพระวจนะตรงนี้นะคะก็อาจจะมีคนที่มีคำถามขึ้นมาค่ะว่า 아니 목사님, 저는 죄도 지었지만 착한 일도 많이 했어요. อาจารย์คะถึงหนูจะทำบาปก็จริงแต่หนูก็ทำดีมาก็บ้างนะคะ 착한 일을 했기 때문에 하나님 봐주시지 않을까요? แล้วที่ทำดีมาค่ะพระเจ้าจะไม่ทรงทอดพระเนตรเห็นหน่อยเหรอคะ 하나님 뭐라고 하실까요? และพระเจ้าจะบอกว่าอะไรคะ 전도서 7장 20절 말씀 같이 읽겠습니다. ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่20นะคะเราจะอ่านพร้อมกันค่ะแน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลย 선을 행하고 죄를 짓지 않는 의인은 세상에 있다고 했어요? 없다고 했어요? บอกไว้ว่าคนชอบธรรมสักคนเดียวบนโลกที่ทำแต่ความดีมีหรือไม่มีคะ 이해하셨어요? เข้าใจไหมคะ 사람들은 자기 자신을 착하다고 착각합니다. คือมนุษย์เรานะคะกำลังสับสนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีค่ะ 아무리 남을 도와주고 선하게 살아도 천국 갈 만큼 의인은 없습니다. ไม่มีคนชอบธรรมใดสักคนเดียวนะคะที่จะสามารถทำความดีช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆจนที่จะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ค่ะไม่มีเลยสักคนเดียวค่ะ 착하게 살려고 아무리 노력을 해도 우리는 죄를 짓는 죄인이에요. คือไม่ว่าเราจะพยายามทำความดีมากขนาดไหนใช้ชีวิตด้วยการเป็นคนดีมามากขนาดไหนนะคะเราก็ไม่สามารถทิ้งการที่เราเป็นคนบาปได้ค่ะ 저는 이 말씀을 듣고 고민을 했어요. คือพออาจารย์ได้ยินพระวจนะนี้แล้วนะคะก็ได้คิดความคิดขึ้นมาค่ะ 제 마음과 하나님 말씀이 똑같았습니다. จิตใจของอาจารย์ที่มีความคิดแบบนี้นะคะตรงกับพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 제 마음이 고장난 것 같았어요. 고장, broken. 제 마음이 고장난 것 같았어요. เหมือนอาจารย์จะหัวใจแตกสลายเลยค่ะได้รับบาดเจ็บ 미워하기 싫은데 미운 마음이 계속 올라와요. คือไม่อยากจะเกลียดชังใครนะคะไม่อยากจะไม่ชอบใครแต่มันก็มีความเกลียดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา 거짓말하기 싫은데 살다 보니까 거짓말이 자꾸 나와요. ไม่อยากจะโกหกใครเลยสักคนเดียวแต่อยู่ๆการโกหกนี้มันก็เกิดขึ้นมาในใจอยู่เรื่อย
내 마음이 왜 고장난 것 같을까? ทำไมจิตใจของเราถึงเป็นแบบนี้คะ 성경을 통해서 답을 찾았습니다. เราจะต้องมาหาคำตอบในพระคัมภีร์กันค่ะ 여러분, 세상 종교는 선을 행하라고 합니다. ศาสนาในโลกเรานะคะก็ต่างสอนให้ทำความดีให้เป็นคนดีค่ะ 어려운 사람 도와주세요. ไปช่วยเหลือคนยากลำบาก 공덕을 쌓으세요. ไปทำบุญเยอะ 착하게 사세요. ๆทำความดีสิคะ 그러면 천국 갈 거예요. ถ้าอย่างนั้นถ้าทำแบบนี้จะได้ขึ้นสวรรค์ 다 거짓말입니다. นี่คือคำโกหกทั้งสิ้นค่ะ 성경은 반대를 가르쳐요. ในพระคัมภีร์นะคะ สอนตรงกันข้ามค่ะ 성경은 인간이 선을 행할 수 있는 능력이 없다라는 것을 알려주는 겁니다. พระคัมภีร์กำลังบอกว่ามนุษย์เราไม่มีความสามารถที่จะสามารถทำความดีหรือว่าเป็นคนชอบทำได้เลยแม้แต่คนเดียวค่ะ 여러분이 얼마나 선하게 살아야지만 천국 갈 수 있을까요? แล้วทุกคนคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำบุญทำทานมากขนาดไหนถึงจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้คะ 우리는 죄인이기 때문에 불가능하다는 거예요. เรานะคะเป็นคนบาปจึงไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ค่ะ 자, 여기 마태복음 7장 16절부터 보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะดูตั้งแต่พระธรรมมัทธิวบทที่ 7 เป็นต้นไปค่ะบทที่ 16 ข้อที่ 16 เป็นต้นไปค่ะ 그의 열매로 그들을 알지니 พวกท่านจะรู้จักพวกเขาได้ด้วยผลของพวกเขา 18절 좋은 나무가 나쁜 열매를 맺을 수 없고 못된 나무가 아름다운 열매를 맺을 수 없느니라. และในข้อที่ 18 นะคะบอกไว้ว่า ต้นไม้ดีจะเกิดผลเลวไม่ได้ หรือต้นไม้เลวจะเกิดผลดีก็ไม่ได้ค่ะ 지금 예수님께서 종교가들에게 사람을 나무로 비유해서 설명하고 있습니다. ตรงนี้นะคะพระเยซูได้เปรียบเทียบคนเรานะคะกับต้นไม้ให้กับพวกที่เป็นหัวหน้าศาสนาฟังค่ะ 여러분 좋은 나무는 좋은 열매를 맺겠죠. ทุกคนคะถ้าต้นไม้ที่ดีมันก็จะออกผลที่ดีใช่ไหมคะ 나쁜 나무는 나쁜 열매를 맺을 겁니다. ถ้าเป็นต้นไม้ที่ไม่ดีก็จะออกผลไม่ดีค่ะ 이 말씀을 왜 하셨을까요? ทำไมพระองค์ถึงทรงสอนพระวจนะนี้คะ 우리 인생을 보니까 죄가 계속 나와요. คือพอเราดูในชีวิตของเราเนี่ยคือมันจะออกมาเรื่อยๆค่ะ 죄의 열매가 자꾸 나를 통해서 나옵니다. ผลของบาปนะคะมันจะออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ 그럼 나는 좋은 나무일까요? 나쁜 나무일까요? และถ้าอย่างนั้นเราเป็นต้นไม้ที่ดีหรือเป็นต้นไม้ที่ไม่ดีคะ 죄의 나무입니다. เราเป็นต้นไม้บาปค่ะ เราเป็นต้นบาป 자, 여기 사과 씨가 있습니다. ตรงนี้นะคะมีเม็ดแอปเปิลอยู่ค่ะ 예, 사과 씨를 심으면 이렇게 사과 나무가 나오겠죠. ถ้าเอาเม็ดแอปเปิลไปปลูกนะคะก็จะเกิดเป็นต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ 사과 나무에서 어떤 열매가 나와요? และต้นแอปเปิลออกมาเป็นผลของอะไรคะ 예. ค่ะ 자, 왜 사과가 나왔냐면 사과 나무이기 때문에 และถ้าถามว่าทำไมถึงออกมาเป็นผลแอปเปิลก็เพราะมันออกมาจากต้นแอปเปิลนั่นเองค่ะ 왜 사과 나무일까? 사과 씨가 출발점이에요. และถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นต้นแอปเปิลก็เพราะว่ามันมาจากเม็ดแอปเปิลนั่นเองค่ะ 예수님이 이것을 알기 쉽게 설명한 겁니다. คือพระเยซูนะคะกำลังอธิบายให้เราฟังโดยง่ายเข้าใจง่ายค่ะ 여기 사과 씨를 심었습니다. ตรงนี้นะคะมีเม็ดแอปเปิลอยู่ค่ะ 사과 열매가 나왔어요. ออกผลเป็นแอปเปิลค่ะ 자, 감 씨를 심었습니다. มีเม็ดลูกพับอยู่ค่ะ 뭐가 나올까요? ออกลูกเป็นอะไรคะ 감이 나왔어요. ลูกพับค่ะ 여기 죄 씨가 있습니다. ตรงนี้มีเม็ดบาปอยู่ค่ะ 자, 이 사람에게는 뭐가 나올까요? คนนี้จะออกผลเป็นอะไรคะ 죄의 열매가 나오는 겁니다. เป็นบาปค่ะ 아, 나는 죄 씨구나. อ๋อ เราเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์บาป 태어날 때부터 이 죄 씨를 가지고 태어났구나. เราเกิดมาและเรามีเมล็ดพันธุ์บาปเนี่ยติดตัวมาด้วยตั้งแต่เกิด 아, 이 죄라는 열매를 보니 나의 근본이 무엇인 줄 알게 되는 겁니다. คือพอเราดูผลแห่งบาปนี้ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าเรามาจากอะไร
죄의 시작은 성경에 우리 조상 아담이라고 말하고 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะได้บันทึกจุดเริ่มต้นของอาดัมผู้ที่ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเราค่ะจุดเริ่มต้นของบาป 아담이 하나님께 불순종해서 죄가 세상에 들어왔습니다. อาดัมนะคะไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำให้บาปเนี่ยเข้ามาในโลกค่ะ 우리도 똑같이 아담의 씨를 받아서 죄 씨를 받아서 죄인으로 태어난 겁니다. และเราเองนะคะก็ได้รับเมล็ดพันธุ์บาปนั้นมาทำให้เราเกิดมาเป็นคนบาปเช่นเดียวกับอาดัมค่ะ 여기 여러분은 누구의 씨를 받았을까요? ทุกคนได้รับเชื้อมาจากใครคะได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากใครคะ 네, 아버지 씨를 받았습니다. ได้รับเชื้อมาจากพระเจ้ามาจากพ่อค่ะ 아버지는 할아버지 씨를 받았습니다. และพ่อก็ได้รับเชื้อมาจากคุณปู่ 할아버지는 증조 할아버지의 씨를 받았겠죠? คุณปู่ก็ได้รับเชื้อมาจากคุณทวด 네, 계속 올라가면 네, 우리 조상 아담이 나옵니다. ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆย้อนกลับไปเรื่อยๆนะคะก็จะค้นพบบรรพบุรุษของเราซึ่งนั่นก็คืออาดัมนั่นเองค่ะ 예, 우리는 아담의 후손이고 죄인으로 태어났습니다. เรานะคะเกิดมาเป็นลูกหลานของอาดัมและเกิดมาเป็นคนบาปค่ะ 자, 여기 나무를 죄인으로 생각하고 열매를 죄라고 생각해 보겠습니다. เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะลองคิดว่าต้นไม้คือคนบาปนะคะและผลของต้นไม้เนี่ยก็คือบาปค่ะ 네, 이 사람 첫 번째 사람은 죄가 아주 많죠. คนแรกนี่บาปเยอะมากเลยใช่ไหมคะ 두 번째 사람은 보통 죄가 있습니다. ส่วนคนที่สองนะคะเป็นบาปที่แบบกลางๆไม่เยอะไม่มากค่ะ 네, 세 번째 사람은 죄 열매가 아주 조금 있습니다. ส่วนคนสุดท้ายนะคะคนที่สามมีบาปอยู่แค่นิดเดียวเองค่ะ 자, 하나님 보실 때 누가 죄인일까요? ในสายตาของพระเจ้าใครคือคนบาปคะค่ะ 모두 다 죄인입니다. ทุกคนค่ะทั้งหมดเป็นคนบาปค่ะ 그런데요, 태국 사람들은 오해를 하더라고요. แต่ว่าคนไทยเราก็เข้าใจผิดค่ะ 이 그림 보세요. ดูที่รูปภาพนะคะ 여기 있는 사람이 지옥가, คนเนี้ยคนแรกคนเนี้ยต้องตกนรก 나는 여기 있기 때문에 지옥 안 가. แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนแบบนี้คนที่สามเนี่ยฉันไม่ได้ตกนรกหรอก 죄인은 지옥 갑니다. คนบาปต้องตกนรกค่ะ 하나님 보실 때 죄가 있냐 없냐가 중요한 겁니다. คือเวลาพระเจ้ามองมานะคะ สิ่งที่สำคัญคือคนคนนี้มีบาปหรือไม่มีบาปค่ะ 죄가 있어요. มีบาปค่ะ 그러면 나이가 많으면 많을수록 죄가 더 많겠죠. ดังนั้นนะคะยิ่งมีอายุเพิ่มมากยิ่งขึ้นมากเท่าไหร่นะคะ ก็บาปก็เริ่มเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเท่านั้นค่ะ 자, 여기 좋은 환경에서 좋은 교육을 받은 사람은 죄를 적게 지을 수도 있습니다. ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดี ได้รับการสั่งสอนที่ดีนะคะก็อาจจะทำบาปแค่นิดเดียวค่ะ 그러나 겉으로 드러난 것은 그렇게 보일지라도 하나님은 마음의 중심을 보시잖아요. ถึงแม้ว่าคนอื่นนะคะจะมองแค่ภายนอกแต่พระเจ้านะคะทรงมองดูที่จิตใจค่ะ 여러분, 겉으로 절제하는 사람일수록 마음의 죄가 더 많을 수 있습니다. ทุกคนคะบาปที่อยู่ภายในใจมันจะมากกว่าสิ่งที่เผยออกมาภายนอกอยู่แล้วค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ทั้งหมดเป็นคนบาป 예, 모든 사람이 죄인입니다. ทุกคนเป็นคนบาปค่ะ ทั้งหมดทุกคนเป็นคนบาป 시편 51편 5절 말씀 같이 읽겠습니다. และเราจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่51ข้อที่5พร้อมกันค่ะ ดูเถิดข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว และมารดาตั้งครรภ์ข้าพระองค์ในบาป 아, 내가 죄악 중에 출생했구나. ทำให้เราตระหนักรู้ได้ว่าอ๋อเรานี่แหละที่เกิดมาในความชั่วช้า
어머니 뱃속에서부터 우리는 죄씨를 받아서 태어났습니다. เราได้รับเมล็ดพันธุ์หรือว่าเชื้อบาปเนี่ยมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ 자, 여기 보겠습니다. เราดูตรงนี้นะคะ 자, 이게 둘째가 태어나니까요. 첫째가 시기 질투를 했어요. ตรงนี้นะคะพอลูกคนที่สองเกิดมาเนี่ยลูกคนแรกก็เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมาค่ะ 그래서 부모님이 안 볼 때 동생을 이렇게 때리는 거예요. ดังนั้นตอนที่พ่อแม่ไม่เห็นนะคะก็เลยตีน้องค่ะอย่างแรง 여러분, 이 순수한 아기에게 이 죄를 누가 가르쳐 줬을까요? แล้วทุกคนคิดว่าเด็กที่บริสุทธิ์แบบนี้ใครเป็นคนสอนให้ทำบาปคะ 아무도 안 가르쳐 줬어요. ไม่มีใครสอนค่ะ 원래 가지고 있었던 거예요. เพราะว่ามีอยู่แล้วค่ะ 이 아버지가 아이스크림을 먹었어요. พ่อกินไอติมเข้าไปค่ะ 눈 보세요. ดูสายตา 아버지가 아이스크림 먹었다고 째려보는 거예요. คือพอพ่อกินไอติมเข้าไปก็สายตาแบบว่ากินทำไมโมโหค่ะ 이 죄가 태어날 때부터 가지고 태어난 거예요. บาปนี้ค่ะมันมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยค่ะ 여러분, 아기가 우는 거 다 믿으면 안 됩니다. ทุกคนคะถ้าเด็กร้องเนี่ยเราจะไปเชื่อน้องไม่ได้นะ 보세요. 엄마 눈치 보면서 울잖아요. เพราะว่าเหลือบตามามองแม่แล้วก็ค่อยร้องไห้ใช่ไหมคะ 이 죄성을 가지고 태어나는 거예요. เชื้อบาปนี้ค่ะเรามีมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ 자, 시편 58편 3절 말씀에 아기는 모태에서부터 멀어졌으며 나면서부터 곁길로 나아가 거짓을 말하는도다. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 58 ข้อที่ 3 นะคะมีบันทึกไว้ว่าคนธรรมหลงเจริญไปตั้งแต่ออกจากครรภ์เขาหลงเตลิดและพูดมูสามาตั้งแต่เกิด 우리는 태어날 때부터 하나님과 관계가 끊어져 있어요. ตั้งแต่เราเกิดมานะคะความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยแยกออกจากกันค่ะตัดขาดกันค่ะ 죄인으로 태어나서 죄만 짓고 하나님과 반대의 길을 가고 있습니다. เราเกิดมาเป็นคนบาปนะคะและใช้ชีวิตมาด้วยการทำบาปทำให้ชีวิตการเดินทางของเราในทุกวันนี้ค่ะเป็นทางตรงกันข้ามกับพระเจ้าค่ะ 바다에 여러분 꽃게 아시죠? 꽃게 옆으로 기어다니는 개. ทุกคนคะเคยเห็นปูใช่ไหมคะที่มันเดินอยู่ในทะเลอะค่ะที่มันเดินไปเดินข้างๆอะค่ะ 네. 엄마 개가 아기 개에게 똑바로 걸어. 너 왜 옆으로 걸어? 그랬어요. แม่ปูนะคะก็ได้บอกกับลูกปูว่าเดินตรงๆสิจะไปเดินข้างๆทำไมเดินข้างๆแบบนั้นได้ยังไง 근데 엄마 개는 똑바로 걸어요? แต่แม่ปูเดินตรงได้ไหมคะ 네. 똑같이 옆으로 걸어요. แม่ปูก็เดินข้างๆเหมือนกันค่ะ 우리는 나면서부터 곁길로 나아가서 거짓을 말하는 죄인입니다. คือเรานะคะเป็นคนบาปที่เดินทางตรงกันข้ามกับพระเจ้าค่ะ 자, 여기 보세요. ดูตรงนี้นะคะ 자, 이제 나이가 많으면 많을수록 죄짐이 더 많이 쌓이겠죠. ยิ่งอายุมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ภาระบาปของเราก็จะยิ่งเพิ่มพูนจำนวนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ 예. 여기 10대, 20대, 40대, 60대 이상. ตรงนี้นะคะมีช่วงวัย10 ขวบ 20 ปี60 ปี 70 ปีนะคะ 예. 내가 얼마나 많은 죄짐을 가지고 있는지 한번 생각해 보세요. เรามาลองคิดกันดูว่าเราเนี่ยมีบาปมามากขนาดไหนแล้วบ้างค่ะ 누가복음 18장 9절부터 11절까지 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 11 พร้อมกันค่ะสำหรับบางคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นคนชอบธรรมและดูหมิ่นคนอื่นนั้นพระองค์ตรัสอุปมานี้ว่ามี2 คนขึ้นไปอธิษฐานในบริเวณพระวิหารคนหนึ่งเป็นฟาริสีและคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษีคนที่เป็นฟาริสีนั้นยืนอยู่คนเดียวอธิษฐานว่า
ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่น ที่เป็นคนช่อโกง เป็นคนอธรรม และเป็นคนล่วงประเวณี และไม่เหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ 여기 예수님께서 바리새인과 세리를 비교하고 있습니다. ตรงนี้นะคะพระเยซูได้ทรงกล่าวกับสาวกเกี่ยวกับคนเก็บภาษีและฟาริสีค่ะ 이 말씀을 통해서 하나님이 보시는 죄의 기준을 우리가 정확하게 알 수 있습니다. คือผ่านพระวจนะนี้นะคะทำให้เราสามารถได้รับบทเรียนที่สำคัญมาได้ค่ะ 자, 여기 바리새인은 이렇게 기도했어요. ฟาริสีนะคะก็ได้อธิษฐานแบบนี้ค่ะว่า 하나님, 저는 이 세리와 같지 아니함을 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนกับคนเก็บภาษีคนนี้ 저 세리는 죄를 많이 짓는데 저는 11조도 하고 금식 기도도 하고 거룩하게 삽니다. คนเก็บภาษีคนนั้นน่ะทำบาปตั้งมากตั้งมาย แต่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยข้าใช้ชีวิตมาอย่างเคร่งครัดเป็นที่เคารพของคนสมัยนั้น 그런데 이 세리는 하나님 불쌍히 여기시옵소서 저는 죄인입니다 라고 기도했습니다. แต่ว่าคนเก็บภาษีคนนี้นะคะได้อธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด 여러분 상식적으로 생각해 보세요. ทุกคนคะลองคิดดูนะคะ 여러분이 하나님이라면 이 둘 중에 누구를 천국 보내줄까요? ถ้าทุกคนเป็นพระเจ้าทุกคนจะส่งใครลงนรกคะระหว่างสองคนนี้ 이 죄를 많이 짓는 세리보다 착하고 거룩하게 살려고 노력하는 바리새인을 천국 보내주려고 할 거예요. คือจะต้องส่งฟาริสีเนี่ยขึ้นสวรรค์ใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเก็บภาษีเนี่ยเป็นคนที่ทำบาปช่อโกงมากมายค่ะ 그런데 하나님 생각은 달랐습니다. แต่ว่าความคิดของพระเจ้านะคะ แตกต่างออกไปค่ะ 자, 여기 14절 말씀부터 같이 읽겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านในข้อที่ 14 พร้อมกันค่ะ เราบอกพวกท่านว่าคนนี้แหละเมื่อกลับลงไปถึงบ้านของตน ก็ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม ไม่ใช่อีกคนหนึ่งนั้น เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลง แต่ทุกคนที่ถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น 자, 이 말씀에 이 사람이 세리가 저 사람보다 바리새인보다 의롭다 하심을 받았다. 천국 갔다 이 뜻입니다. คือพระวจนะเมื่อสักครู่นะคะกำลังบอกว่าคนเก็บภาษีคนนี้เป็นคนที่ชอบธรรมมากยิ่งกว่าฟาริสีค่ะ และเป็นผู้ที่สมควรจะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 바리새인이 죄를 용서받은 것이 아니라 이 세리가 죄를 하나님께 용서받았습니다. เพราะว่าฟาริสีนะคะไม่ได้อธิษฐานขอให้พระเจ้าให้อภัย แต่คนเก็บภาษีอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยและให้อภัยค่ะ 하나님 실수하셨을까요? พระเจ้าผิดพลาดหรือเปล่าคะ 왜 죄 많은 이 죄를 많이 지은 이 세리를 용서해 줬을까요? ทำไมพระเจ้าจึงทรงให้อภัยคนที่มีบาปหนาเช่นคนเก็บภาษีคนนี้คะ 자, 지금부터 잘 들어야 됩니다. ดังนั้นตอนนี้เป็นต้นไปเราจำเป็นที่จะต้องตั้งใจฟังให้มากยิ่งขึ้นค่ะ 자, 이 세리는 자기가 죄인이라는 것을 깨달았어요? 안 깨달았어요? ทุกคนคิดว่าคนเก็บภาษีคนนี้รู้ตัวไหมคะว่าตัวเองเป็นคนบาปหรือว่าไม่รู้ตัวคะ 자기가 죄인이라는 것을 알고 하나님께 기도했습니다. คนเก็บภาษีนะคะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนบาปและสารภาพต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 그런데 이 바리새인의 기도를 보면 바리새인은 지금 자기가 죄인이라는 것을 알아요, 몰라요? แต่ทุกคนคิดว่าฟาริสีรู้ตัวไหมคะว่าตัวเองเป็นคนบาปจากการอธิษฐานตรงนี้หรือว่าไม่รู้คะ 예. 하나님 앞에 죄인이라는 사실을 몰라요. คือไม่รู้ค่ะว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยตัวเองเป็นคนบาป 옆에 세리랑 자기를 비교해서 나는 괜찮은 사람이라고 마음이 교만해져 있습니다. เพราะว่ามีจิตใจที่เย่อหยิ่งนะคะเมื่อเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนเก็บภาษีคนนี้ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีมากยิ่งกว่าค่ะ 이런 사람은 구원받을 수가 없습니다. คนแบบนี้นะคะไม่ได้รับความรอดค่ะ
하나님 앞에 내가 죄인이다, 심판받을 죄인이다라는 것을 알아야 됩니다. เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ว่าเราคือคนบาปค่ะ 하나님이 생각하는 죄와 사람이 생각하는 죄가 다르죠. บาปในอุดมคติของเรากับบาปในความคิดของพระเจ้าในอุดมคติของพระเจ้ามันต่างกันใช่ไหมคะ 자, 마가복음 7장 21절부터 23절에는 우리 마음속에 12가지 죄를 소개하고 있습니다. ในพระธรรมมาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 23 นะคะ มีบันทึกเกี่ยวกับบาปที่มีอยู่จิตใจของเราเนี่ย 21 ประการค่ะ 예, 같이 읽어볼까요? ขอไปค่ะ 12 ประการค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ เพราะว่าจากภายในมนุษย์หรือจากใจของมนุษย์นั้นแหละที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมา คือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การเป็นชู้ การโลภ การอธรรม การล่อลวง ราคะตัณหา การอิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความเขาสารพัดความชั่วเหล่านี้มาจากภายในและทำให้มนุษย์เป็นมลทิน 이 12가지 죄는 여러분 속에 다 있습니다. บาป 12 ประการนี้นะคะมีอยู่ในจิตใจของเราทุกคนค่ะ 예, 죄 속에도 있습니다. ในจิตใจอาจารย์เองก็มีค่ะ 이 모든 죄가 다 속에서 나와서 사람을 더럽게 합니다. บาปทุกสิ่งนี้นะคะเกิดมาจากภายในของมนุษย์ทำให้เราเป็นสิ่งที่สกปรกค่ะ 아, 우리는 죄인이구나. ทำให้เรารู้ว่าฉันเป็นคนบาป 아까 그 바리새인은 이것을 몰랐어요. แต่ว่าฟาริสีคนเมื่อกี้นะคะไม่รู้ในสิ่งนี้ค่ะ 겉으로 나오는 것만 죄라는 것을 알았고 자기 속에 이 더러운 죄들이 있다는 것을 몰랐습니다. รู้แค่บาปที่มองเห็นในภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าภายในจิตใจของตัวเองเนี่ยมีสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังมากขนาดนี้ค่ะ 여기 사람들은 죄가 있지만 선행으로 덮으려고 하고 신분으로 덮으려고 하고 종교로 덮으려고 합니다. ทุกคนคะคนนี้นะคะมนุษย์เราเนี่ยมีบาปค่ะแต่พยายามที่จะหาสิ่งมาปกปิดไว้ค่ะอย่างเช่นการทำความดีหรือว่าฐานะที่ดี หรือแม้แต่เอาศาสนามาปกปิดไว้ค่ะ 덮어봤자 하나님은 중심을 보십니다. ถึงแม้จะเอามาปกปิดนะคะแต่พระเจ้าก็ยังคงมองดูที่จิตใจค่ะ 자, 여기요. 종이컵이 있고 이쁜 컵이 있는데요. 무엇으로 물을 마시고 싶어요? ทุกคนคะตรงนี้มีแก้วกระดาษอยู่1ใบแล้วก็แก้วที่มีลายสวยงามอยู่1ใบค่ะทุกคนอยากจะดื่มน้ำในแก้วไหนคะแก้วกระดาษ 이쁜 컵으로 물을 마시고 싶어요. ไม่อยากกินในแก้วสวยงามเหรอคะอยากกินในแก้วกระดาษเหรอคะ 근데 속을 보면 어떨까요? แต่พอดูข้างในเป็นยังไงคะ 이걸로 물 마시고 싶죠. อยากกินในแก้วนี้ใช่ไหมคะ 여호와는 중심을 보시느니라. พระยาเวห์นะคะมองดูที่จิตใจค่ะ 이사야 64장 6절 말씀 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมอิสยาห์บทที่64ข้อที่6พร้อมกันค่ะข้าพระองค์ทุกคนกลายเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นมลทินและความชอบธรรมทั้งหมดของพวกข้าพระองค์เหมือนเสื้อผ้าสกปรกข้าพระองค์ทุกคนเหี่ยวลงเหมือนใบไม้และความผิดบาปของพวกข้าพระองค์พัดพาพวกข้าพระองค์ไปเหมือนลม 자, 여기 우리의 의로운 행동은 하나님 앞에 더러운 옷 같다고 했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าความชอบธรรมทั้งหมดของเราเนี่ยเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเป็นเหมือนเสื้อผ้าสกปรกค่ะ 사람이 봤을 때 착한 행동이지 하나님 보실 때는 아닌 거예요. คนอื่นมองมาอาจจะมองว่าเราทำความดีนะคะ แต่ต่อหน้าพระวจนะของพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยเป็นบาปค่ะ 자, 여기 벌레가 2마리 있어요. ตรงนี้นะคะมีแมลงมีหนอนอยู่2ตัวค่ะ 이 똥이 묻은 더러운 애벌레가 있어요. มีหนอนที่มีอุจจาระติดอยู่ค่ะ 여기 깨끗하게 샤워한 벌레가 있어요. และก็มีหนอนที่
อาบน้ำมาสะอาดมากเลยค่ะ 이 두 마리 벌레가 밥상에 올라왔습니다. คือหนอนสองตัวนี้นะคะ ก็ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะอาหารค่ะ 여러분 어떤 벌레부터 죽일까요? ทุกคนอยากจะฆ่าหนอนตัวไหนคะ 이 더러운 벌레부터 죽일까요? คือเริ่มฆ่าจากหนอนสกปรกก่อนเลยดีไหมคะ 둘 다 죽여요. ต้องฆ่าสองตัวค่ะ 그죠? ใช่ไหมคะ 사람이 봤을 때는 둘 다 더러운 벌레예요. ในสายตาของคนเรามองไปนะคะสองตัวเนี้ยก็คือหนอนที่สกปรกค่ะ 그런데 애벌레끼리 봤을 때는 내가 깨끗하고 네가 더럽고 차이가 있는 거예요. แต่ว่าหนอนนะคะในสายตาของพวกมันเองเนี่ยมันอาจจะมองว่าอีกตัวสกปรกกว่าอีกตัวสะอาดกว่าแบบนี้ค่ะ 자, 사람이 볼 때는 다르지만 하나님 보실 때는 우리 모두 다 더러운 죄인이라는 겁니다. ถึงแม้ว่ามนุษย์เรามองด้วยกันเองเนี่ยจะดูเป็นคนดีนะคะ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าเราทุกคนคือคนบาปค่ะ 이 더러운 벌레 보세요. ลองดูที่แมลงน่าเกลียดนี้นะคะ 자, 개가 똥을 쌌는데 그 똥에다가 향수를 뿌려봤자 소용이 없는 거예요. น้องหมานะคะก็ได้มาอูดไว้นะคะ แล้วก็มีกลิ่นออกมาค่ะ 여러분이 선을 행하고 불쌍한 사람을 도와주고 착하게 사는 것이 이 더러운 똥에다가 향수 뿌리는 거랑 똑같은 거예요. การที่เรานะคะทำความดีช่วยเหลือคนอื่นทำบุญทำทานนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยเอาน้ำหอมมาฉีดกลบกลิ่นอุจจาระหมาแบบนี้ค่ะ 자, 저를 따라합니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 죄인은 하나님을 기쁘시게 할 수 없습니다. คนบาปทำให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ได้ พระเจ้าพอพระทัยไม่ได้ 오늘 말씀 배웠습니다. 여러분 죄인입니까? 의인입니까? พอเราได้เรียนรู้แล้วว่าในวันนี้นะคะ เราเป็นคนบาปหรือไม่เป็นคนบาป 하나님 보실 때 죄인이잖아요. เพราะว่าพระเจ้ามองมานะคะ เราคือคนบาปค่ะ 이것을 인정하지 않고 고집을 피우면 구원받을 수 없습니다. ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับในจุดนี้และเรายังปฏิเสธนะคะ ไม่มีทางเลยที่เราจะสามารถได้รับความรอดได้ค่ะ 우리 조상 아담은요, 그 선악과 먹는 죄 하나 때문에 죄인이 되었어요. คือบรรพบุรุษของเรานะคะ อาดัมเนี่ยทำเพียงแค่บาปเพียงแค่อย่างเดียวค่ะทำให้บาปเนี่ยเข้ามาในโลกแล้วก็กลายเป็นคนบาปค่ะ 그런데 저와 여러분은 얼마나 많은 죄를 짓고 살았어요. แต่ว่าเราทุกคนเนี่ยอาจารย์กับเราทุกคนเนี่ยเราใช้ชีวิตทั้งชีวิตมาทำบาปมามากขนาดไหนคะ 그리고 이 화면을 보시면 하나님의 율법, 그 율법을 10가지가 10계명, 대표적인 계명입니다. และถ้าหากดูที่หน้าจอนะคะก็จะเห็นว่ามีธรรมบัญญัติ10ประการค่ะ 모세가 시내 산에 있을 때 하나님께서 직접 주신 법입니다. ในตอนที่โมเสสนะคะอยู่บนเขาซีนายนะคะพระเจ้าเนี่ยได้ประทานธรรมบัญญัติ10ประการให้กับโมเสสโดยตรงค่ะ 1번 너는 나 외에 다른 신을 내게 있게 말지니라. ข้อแรกนะคะบอกไว้ว่าห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา 우리 이거 못 지켰어요. ทุกคนคะเรารักษาได้หรือไม่ได้คะ 2번 계명 우상 숭배하지 말라. ข้อที่2นะคะบอกไว้ว่าห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนค่ะ 우리 태국 사람들은 다 우상 숭배했잖아요. แต่ว่าคนไทยเราทุกคนเกือบจะทุกคนก็ไหว้รูปเคารพใช่ไหมคะ 세 번째 계명 여호와의 이름을 망령되이 일컫지 말라. และในข้อที่3นะคะบอกไว้ว่าห้ามใช้พระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไปในทางที่ผิดค่ะ 이 말씀도 우리는 지키지 못했습니다. และพระวจนะนี้เราก็ไม่สามารถรักษาได้เช่นเดียวกันค่ะ 안식일을 기억하여 거룩히 지키라. จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ 네, 안식일이 우리는 언제인 줄도 모르고 지키지 못했습니다. วันสะบาโตนะคะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือวันไหนวันที่เท่าไหร่ และก็ไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้ค่ะ 1번부터 4번까지는 하나님을 향한 계명입니다. คือตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่4นะคะเป็น
ธรรมบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าค่ะ 자, 5번부터 10번까지는 사람을 향한 계명이에요. ตั้งแต่ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 10 นะคะ เป็นธรรมบัญญัติที่ให้กับมนุษย์เราค่ะ 자, 내 부모를 공경하라. จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า 우리는 지키지 못했습니다. แล้วเราก็รักษาไม่ได้อยู่ดีค่ะ 살인하지 말라. ห้ามฆ่าคน 아까 살인죄 배웠죠? เราได้เรียนแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้เกี่ยวกับการเป็นฆาตกรเกี่ยวกับการฆ่าคน 화내는 거, การโกรธ 욕하는 거, การด่า 미워하는 거. การเกลียด 우리 살인죄 지었잖아요. เพราะว่าเราเป็นคนบาปเราก็ทำเป็นคนฆาตกรเป็นฆาตกรกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ 7번 계명 간음하지 말라. ในข้อที่ 7 นะคะบอกไว้ว่า ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา 우리 다 간음 지었잖아요. 그죠? แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างทำบาปในการล่วงประเวณีใช่ไหมคะ 8번 도적질하지 말라. ในข้อที่ 8 บอกไว้ว่า ห้ามลักขโมย 우리 이거 다 어겼습니다. แต่เราก็ฝ่าฝืนทั้งหมดค่ะ 거짓말하지 말라. ห้ามเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน 10번 내 이웃을 탐내지 말라. ข้อที่ 10 ห้ามโลภบ้านเรือนของเพื่อนบ้าน 자, 이 10가지 계명을 보면 우리가 지킨 것이 없습니다. พอดูธรรมบัญญัติ10ประการนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้หมดทุกข้อค่ะ 자, 그런데요. 이 계명을 지키려고 노력하면 노력할수록 지킬 수 없는 죄인이라는 것을 더 깨닫게 됩니다. แต่พระธรรมบัญญัตินี้นะคะทำให้เราเนี่ยตระหนักรู้ได้ว่าไม่ว่าเราจะพยายามรักษามันมากขนาดไหน เราก็ไม่สามารถรักษามันได้ เพราะว่าเราคือคนบาปค่ะ 하나님께서 이 10계명을 왜 주셨을까요? แล้วทำไมพระเจ้าถึงทรงประทานธรรมบัญญัติ10ประการนี้ให้เราคะ 저를 보세요. ดูมองที่อาจารย์นะคะ 눈을 뜨세요. ลืมตาขึ้นมาค่ะลืมตาค่ะ 자, 하나님이 이 10계명을 왜 주셨을까요? ทำไมพระเจ้าถึงทรงประทานบัญญัติ10ประการนี้ให้เราคะ 지켜서 천국 오라고 주셨을까요? เพื่อให้เรารักษาแล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่าคะ 죄인은 이 계명을 지킬 수 없습니다. เพราะว่าแต่ว่าคนบาปนะคะไม่สามารถที่จะรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมด10ประการค่ะ 자, 여기 하나님의 의는 굉장히 높아서 우리가 노력해도 부족하다는 것을 깨닫게 하는 거예요. คือทำให้เรารู้นะคะว่าความชอบธรรมของพระเจ้าเนี่ยอยู่สูงส่งมากๆค่ะไม่ว่าเราจะทำยังไงพยายามมากเท่าไหนนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงได้ค่ะ 로마서 3장 20절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 20 พร้อมกันค่ะ เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้ โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป 율법은 죄를 깨닫게 합니다. เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาปค่ะ 여러분 오늘 우리 계속 하나님 말씀 율법을 배우고 있습니다. ทุกคนคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่เรื่อยๆค่ะ 죄를 깨달았습니까? แล้วรู้ไหมคะตระหนักรู้ถึงบาปไหมคะ 하나님 앞에 죄인이라는 것 깨달았습니까? แล้วได้รู้ไหมคะว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปต่อหน้าพระเจ้ารู้ไหมคะ 죄인이라는 것을 알아야지만 내일 예수님을 통해서 구원받을 수 있어요. เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าเราเป็นคนบาปและในวันพรุ่งนี้เราถึงจะสามารถได้รับความรอดจากพระเยซูได้ค่ะ 자, 여기 히브리서 9장 27절 말씀 같이 읽겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านพระธรรมฮิบรูบทที่ 9 ข้อที่ 27 พร้อมกันค่ะ ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด 나도 죽으면 심판받겠구나. เราเองนะคะเมื่อตายไปแล้วก็จะมีการพิพากษาเหมือนกันค่ะ 그 지옥 심판에 대해서 성경은 자세히 말씀하고 있습니다. และการพิพากษาเกี่ยวกับนรกนั้นนะคะในพระคัมภีร์เนี่ยมีบันทึกไว้อย่างละเอียดค่ะ 자, 여기 요한계시록 20장에 보면 자기 행위를 따라
책들에 기록된 대로 심판을 받으니라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะถ้าดูในพระธรรมวิวรณ์นะคะบทที่ 20 ข้อที่ 12 ในส่วนท้ายนะคะมีบอกไว้ว่า คนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขาทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น 여기 죄를 용서받은 사람의 이름이 기록되어 있는 생명책이 있어요. ทุกคนคะหนังสือที่บันทึกชื่อของคนที่ได้รับความรอดนะคะมีชื่อเรียกว่าหนังสือแห่งชีวิตค่ะ 그리고 우리가 평생 지은 죄가 기록되어 있는 나의 행위가 기록되어 있는 이 범죄 기록부가 있습니다. และอีกเล่มหนึ่งนะคะคือหนังสือที่บันทึกเกี่ยวกับบาปที่คนคนนั้นนะคะทำไว้เรียกว่าหนังสือแห่งความตายค่ะ 여러분 생명책에 여러분의 이름이 없으면 지옥 갑니다. ถ้าชื่อของทุกคนนะคะไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตนะคะจะต้องตกนรกค่ะ 자, 하나님의 심판대 앞에 우리는 모두 서게 될 겁니다. เราทุกคนนะคะจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าค่ะ 하나님 앞에 무릎을 꿇고 나의 모든 죄를 고백하게 될 겁니다. เราจะต้องคุกเข่าลงและสารภาพบาปออกไปต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 사망과 음부도 불못에 던지우니 이것은 둘째 사망 곧 불못이라. 누구든지 생명책에 기록되지 못한 자는 불못에 던지우더라. แล้วความตายและแดนคนตายก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟ บึงไฟนี้แหละคือความตายครั้งที่สองและถ้าพบว่าใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เขาก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟ 여기 둘째 사망이 나옵니다. ทุกคนคะตรงนี้มีคำว่าความตายครั้งที่สองค่ะ 첫째 사망은 이 땅에서의 죽음을 말합니다. ความตายครั้งแรกนะคะก็หมายถึงว่าร่างกายของเราเนี่ยตายไปแล้วในโลกใบนี้ค่ะ 이 땅에서 육체와 영혼이 분리되는 것을 첫째 사망이라고 합니다. การตายครั้งแรกนะคะคือการที่เราเนี่ยจิตวิญญาณของเราแยกออกจากร่างกายนี้ออกไปค่ะ 둘째 사망은 뭘까요? แล้วถ้าอย่างนั้นความตายครั้งที่สองคืออะไรคะ 둘째 사망은 내 몸과 영혼이 다시 합쳐져서 불못 지옥으로 들어가는 거예요. 내 몸과 영혼이 합쳐져서 불못 지옥으로 들어가는 겁니다. ความตายครั้งที่สองในที่นี้นะคะก็หมายถึงว่าวิญญาณของเราและร่างกายของเราเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และก็ถูกโยนลงไปยังบึงไฟค่ะ 여러분 성경 사실인 거 우리 배웠죠? ทุกคนคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจริงในพระคัมภีร์ไปแล้วใช่ไหมคะ 그럼 심판도 있을까요, 없을까요? แล้วถ้าพระคัมภีร์เป็นความจริง การพิพากษามีอยู่จริงไหมคะ 지옥도 있습니다. นรกก็มีอยู่จริงค่ะ 우리는 두려워하는 마음을 가져야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจะต้องมีจิตใจที่หวาดกลัวค่ะ 죄는 하나님은 반드시 심판하신다고 배웠습니다. และเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาบาปอย่างแน่นอนค่ะ 우리는 심판받고 영원한 지옥에 갈 수밖에 없는 운명입니다. และโชคชะตาชีวิตของเรานะคะเมื่อได้รับการพิพากษาแล้ว เราก็จะต้องตกนรกสถานเดียวค่ะ 자, 불못, 음부가 있습니다. แดนคนตายนะคะหรือว่าบึงไฟนะคะ 자, 42절에 풀무불에 던져 넣으리니 거기서 울며 이를 갈미 있으리라. ในข้อที่ 42 นะคะบันทึกไว้ว่า และจะทิ้งลงในเตาไฟที่ลุกโพลงที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันค่ะ 여러분 왜 지옥에서 이를 바득바득 할까요? ทุกคนคะทำไมในนรกถึงมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันคะ 첫 번째, 너무 고통스러워서. อย่างแรกคือมันทรมานมากๆค่ะ 두 번째, 너무 억울해서. และอย่างที่สองคือมันอึดอัดมากๆค่ะ 뭐가 억울할까요? อึดอัดเรื่องอะไรคะ 아, 예수님 믿어야 되는데. 예수님 믿을 걸. อ๋อน่าจะเชื่อพระเยซูตั้งแต่แรก 말씀 들었을 때 잘 들어볼 걸. ตอนฟังพระวจนะน่าจะตั้งใจฟังให้มากกว่านี้ 그때 집중해서 잘 들을 걸. ถ้าเกิดว่าตั้งใจฟังก็น่าจะดีกว่านี้
얼마나 후회스러우면 이를 갈까요? คือมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายทีหลังมากๆค่ะเป็นเรื่องที่อึดอัดใจมากๆค่ะ 마태복음 25장 41절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 41 พร้อมกันค่ะ แล้วพระองค์จะตรัสกับพวกผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายพระหัตถ์ของพระองค์ว่า พวกท่านผู้ถูกสาปแช่งจงถอยไปจากเรา และเข้าไปอยู่ในไฟที่ไหม้อยู่เป็นนิจซึ่งเตรียมไว้สำหรับมารร้ายและบริวารของมัน 여러분, 지옥은 영원한 불입니다. ทุกคนคะในนรกเนี่ยมีไฟที่ไหม้อยู่นิจเป็นนิจอยู่นิรันดร์อยู่ค่ะ 꺼지지 않는 불이고 영원한 고통입니다. เป็นไฟที่ไม่มีวันดับนะคะแล้วก็จะได้รับความทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดร์ค่ะ 하나님이 지옥을 만드신 이유가 여기 나와 있습니다. ตรงนี้นะคะมีเหตุผลที่พระเจ้าทำไมพระองค์ถึงทรงสร้างนรกนี้ขึ้นมาค่ะ 마귀와 그 사자들을 위하여 예비된 지옥입니다. ซึ่งเตรียมไว้สำหรับมารร้ายและบริวารของมันค่ะ 귀신들은요, 자기가 지옥 갈 거 잘 알아요. ผีนะคะมารร้ายเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองน่ะจะต้องตกนรกค่ะ 근데 혼자 가면 억울하잖아요. แต่ว่าถ้าไปคนเดียวมันก็น่าเสียดายใช่ไหมคะน่าอึดอัดที่จะไปคนเดียว 그래서 여러분의 영혼을 뺏어서 같이 들어가려고 하는 거예요. ดังนั้นพวกมันจึงพยายามที่จะลากวิญญาณของเราเนี่ยลงนรกไปกับพวกมันด้วยค่ะ 하나님은 사람을 지옥 보내고 싶어 하지 않습니다. พระเจ้านะคะไม่ได้เป็นผู้ที่ประสงค์อยากให้มนุษย์เราตกนรกค่ะ 그런데 천국 보내주고 싶은데 사람이 사탄 마귀의 말을 들으니까 같이 들어가는 거예요. พระองค์นะคะอยากให้เราเนี่ยได้ขึ้นสวรรค์แต่มนุษย์เราเองกลับเลือกที่จะเดินตามทางมารนะคะทำให้เราจะต้องตกนรกค่ะ 보겠습니다. 세계에서 가장 활발한 화산 중 하나다. 여러분, 불 무섭죠? ทุกคนกลัวไฟไหมคะ 이게 우리 어제 배웠죠? 우리 지구 땅 속에 있는 불이에요. แล้วเมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าในโลกของเราเนี่ยตรงกลางนั้นมันมีไฟลุกไหม้อยู่ค่ะ 지옥의 모습을 보는 것 같지 않으세요? ไม่เหมือนกับในนรกหรอคะไฟตรงนั้น 하나님은 땅 속에 불을 만들었습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงสร้างไฟไว้ในดินค่ะ 하늘 위에 태양, 뜨거운 불도 만드셨어요. และพระองค์ได้ทรงสร้างไฟไว้บนท้องฟ้าด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือพระอาทิตย์ค่ะ 지옥이 실제로 있습니다. และนรกนะคะมีอยู่จริงค่ะ 여기 가면 안 되잖아요. ทุกคนจะไปไม่ได้นะคะ 그래서 우리 사랑하는 사람들을 모셔서 이 성경 세미나에 초대한 겁니다. ดังนั้นนะคะเราเลยจำเป็นที่จะต้องชวนคนที่เรารักให้มาเข้าร่วมฟังสัมมนาในครั้งนี้ให้ได้ค่ะ 진실로 내게 이르노니 네가 홀이라도 남김이 없이 다 갚기 전에는 결단코 거기서 나오지 못하리라. เราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่าจะใช้หนี้หมด 여러분, 작은 죄라도 가지고 있으면 지옥에서 나올 수 없대요. ทุกคนคะถึงแม้เราจะมีบาปเพียงแค่นิดเดียวแต่ถ้าเราเข้าไปในนรกแล้วเราจะไม่มีทางได้กลับออกมาอีกค่ะ 우리는 내일 말씀을 잘 들어서 모든 죄, 이 작은 죄조차도 전부 다 용서를 받아야 됩니다. ดังนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะต้องมาตั้งใจเรียนรู้กันว่าบาปเล็กๆหรือบาปที่เรามีอยู่เนี่ยจะได้รับการอภัยหรือว่ายกโทษบาปได้อย่างไรค่ะ 여기 우리는 죄인으로 태어나서 범죄하고 살아갑니다. เรานะคะเราทุกคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาเป็นคนบาปค่ะและเราก็ใช้ชีวิตมาด้วยการทำบาปถูกต้องไหมคะ 그리고 언젠간 죽음을 맞이하겠죠? แล้วเราก็อาจจะตายสักวันหนึ่งค่ะ 한 번 죽는 것은 정해졌고 그 다음에 심판이 기다리고 있습니다. สำหรับมนุษย์นะคะมีการกำหนดการตายไว้ครั้งเดียวนะคะและจะมีการพิพากษาฉันใดค่ะ 여러분, 죄인이 심판받으면 어디로 갈까요? ทุกคนคะถ้าคนบาปได้รับการพิพากษาจะได้ไปที่ไหนคะ 음부 지옥입니다. ไปยังแดนคนตายหรือว่านรกนั่นเองค่ะ 이것이 우리 사람의 운명이에요. นี่คือโชคชะตาของ
เราค่ะ 이제 어떻게 하면 될까요? แล้วถ้าอย่างนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะต้องทำยังไงคะ 하나님은 천국 가는 방법을 성경에 기록해 두셨습니다. พระเจ้านะคะได้ประทานหนทางที่เราจะสามารถขึ้นสวรรค์ได้เนี่ยผ่านทางพระคัมภีร์ไว้ให้กับเราแล้วค่ะ 시편 34편 18절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 18 พร้อมกันค่ะ พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้สิ้นหวัง 하나님은 누구를 가까이 하시냐? 마음이 상한 자에게 가까이 하신대요. ถามว่าพระยาเวห์พระเจ้าเนี่ยทรงอยู่ใกล้ใครนะคะ พระองค์ก็ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลายค่ะ 여러분 오늘 말씀 듣고 마음이 상하셨어요. ทุกคนคะเพราะว่าเราได้ยินได้ฟังพระวจนะในวันนี้แล้ว ใจของเราก็แตกสลายค่ะ 하나님이 지금 나에게 지옥 심판이 있다고 알려주시잖아요. เพราะว่าตอนนี้พระเจ้ากำลังตรัสบอกเราผ่านทางพระคัมภีร์นี้ว่า มีการพิพากษาที่เราจะต้องตกนรกอยู่ค่ะ 죄인은 불못 지옥 간다고 지금 알려주시잖아요. กำลังบอกว่าคนบาปนะคะต้องได้รับการพิพากษาและจะต้องตกลงไปในนรกค่ะ 마음이 상해야 정상입니다. คือเรานะคะเป็นคนที่มีใจแตกสลายค่ะ 그런데 하나님은 그런 사람을 가까이 하세요. ดังนั้นนะคะพระเจ้าจึงจะทรงอยู่ใกล้กับคนเหล่านั้นค่ะ 중심에 통해하는 자를 구원하신다 그랬습니다. และทรงช่วยผู้สิ้นหวังค่ะ 통해하는 게 뭐냐면요. 하나님 앞에 마음을 낮추는 겁니다. ผู้ที่สิ้นหวังตรงนี้นะคะหมายถึงผู้ที่เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเราถ่อมใจลงค่ะ 저 따라합니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 하나님 저는 죄인입니다. พระเจ้าข้าพระองค์คือคนบาป 그 마음이 드셨어요? เรามีจิตใจแบบนี้ไหมคะ 죄인은 심판받고 지옥에 갑니다. คนบาปนะคะถ้าได้รับการพิพากษาจะต้องตกนรกค่ะ 아까 바리새인과 세리 기도하는 거 보셨죠? เราได้เห็นแล้วใช่ไหมคะลักษณะการอธิษฐานของฟาริสีกับคนเก็บภาษีที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่ 오늘 저녁에 집에 가서 주무실 때 그 세리처럼 기도하셔야 됩니다. ในวันนี้นะคะกลับบ้านไปก่อนที่เราจะนอนนะคะอยากให้ทุกคนอธิษฐานเหมือนกับคนเก็บภาษีที่เขาได้อธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะ 하나님 저 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาคนที่น่าสงสารอย่างข้าพระองค์ 저 죄를 용서해 주세요. ขอพระองค์ทรงช่วยอภัยบาปให้ข้าพระองค์ด้วย 자, 그런 마음을 가지고 계시면 내일 복음의 말씀을 듣고 구원받을 수 있습니다. ถ้าเรามีจิตใจแบบนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้รับข่าวประเสริฐค่ะ 저를 따라하겠습니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 사람은 할 수 없으되 สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ 하나님은 다 하실 수 있느니라. แต่เป็นไปได้สำหรับพระเจ้า 오늘 참석하신 분들이 하나님 앞에 더 간절해지셨으면 좋겠습니다. ก็ในทุกคนที่มาเข้าร่วมฟังสัมมนาในวันนี้นะคะอยากให้มีจิตใจที่อ่อนน้อมเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 그래서 내일 귀한 복음을 듣고 다 구원받았으면 좋겠습니다. ดังนั้นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็อยากให้ทุกคนมาฟังข่าวประเสริฐด้วยกัน และมารับความรอดด้วยกันค่ะ 네, 기도하고 마치겠습니다. เราจะอธิษฐานและจบการสัมมนาในวันนี้กันค่ะ 우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 다스리시는 살아계신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 오늘 성경 말씀을 통해서 하나님 살아계심을 알았습니다. ในวันนี้เราได้รู้ผ่านการสัมมนาพระคัมภีร์ทำให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริง 그리고 하나님 앞에 내가 죄인이며 심판받고 지옥 갈 운명인 것도 배웠습니다. และเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชะตากรรมของเราที่เราเกิดมาเป็นคนบาปและเราใช้ชีวิตด้วยการทำบาปเราต้องได้รับการพิพากษาให้ตกนรก 하나님 우리를 불쌍히 여겨 주시옵소서. พระองค์ขอพระองค์โปรดเมตตาคนที่น่าสงสารอย่างเราด้วย 내일 한 사람도 빠지지 않고
예수님을 통해서 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. ในวันพรุ่งนี้ขอให้พวกเขาเหล่านี้ได้รับความรอดจากพระเยซูทุกคนโดยไม่มีใครขาดตกบกพร่องไปแม้แต่คนเดียว 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ขอบคุณและอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน 아멘.